ความรู้สึกตอนเล่น Vortex จะเป็นยังไงผมได้ใช้ Gopro 360เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดเอาไว้หมดแล้วนะครับทั้งวิวตอนเล่นและสีหน้าของผู้เล่นงานนี้จะเสียวแค่ไหนเราลองไปชมพร้อมๆกันเลยดีครับก่อนที่จะเล่นเครื่องเล่น Vortex นะฮะก็มีคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าจะนั่งตรงไหนดีคือจะนั่งตรงส่วนหัวของขบวนหรือว่านั่งส่วนกลางหรือว่านั่งส่วนท้ายดีนะครับถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะผมบอกเลยครับนั่งหัวไปเลยครับ แล้วตอนนี้คนที่ถามผมก็ตอบกลับมาอีกนะว่าแบบนั่งหัวขบวนมันก็เสียวดีแบบมันเห็นทุกอย่างหมดเลยอ่ะมันจะแบบไหวเหรออะไรเงี้ยผมบอกเฮ้ยอย่างน้อยมันเสียวอ่ะมันก็ยังดีกว่าโดนอ้วกป่ะคือปกติเวลาคนเราเสียวหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอาการขึ้นไส้ใช่ไหมการอ้วกเนี่ยก็อาจจะแบบอ้วกลงมาแบบมาข้างล่างอย่างงี้ใช่ไหมแต่เพื่อนๆลองคิดดูดีครับว่าถ้าเกิดว่าคนมันเกิดไปเสียวแล้วมันขึ้นไส้ตอนที่แบบวอร์เทคลงมาแล้ววิ่งเร็วๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูอ้วกปุ๊บใช่ไหมเบลอไปอย่างนี้ครับข้างหลังนี่คือมันไม่ได้ลงไปข้างล่างมันจะไปข้างหลังแล้วถ้าเกิดเรานั่งข้างหลังเป็นยังไงครับเต็มครับเข้าหน้าครับแล้วถ้าเกิดตอนเรานั่งอยู่แล้วแบบเรากำลังแบบอะไรแบบอะไรอย่างนี้อยู่เป็นไงเข้าปากไงอ้วกเข้าปากเพราะฉะนั้นเชื่อผมครับนั่งข้างหน้าฮะเสียวหน่อยแต่ยังดีกว่าโดนอ้วกจริงแต่ถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่กล้าที่จะไปนั่งข้างหน้านะครับแล้วอยากจะรู้ความรู้สึกตอนเล่น Vortex จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูวิดีโอตอนนี้กันเลยดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ได้นั่งข้างหน้านะแล้วเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อแบบดูแล้วจะได้ชินกันก่อนไงไม่อยากไปแล้วเองถ่ายรูปนี่ไงถ่ายวิดีโอขึ้นหลายทีแล้วก็ยังเสียวเหมือนเดิมฮะดูทางขึ้นดิดูรางดิแค่เห็นรางอ่ะแค่เห็นรางก็เหวอแล้วไม่อยากไปแล้วลงได้ไหมน้อยโอเคปะโอเคปะเต็งไม่เห็นหน้าตัวเองเลยว่ะไม่เห็นหน้าตัวเองเลยอ่ะเต็งต้องเอาหน้าออกมาถึงจะเห็นแต่ตัวเองเอาหน้าเข้าไปข้างในไม่เห็นนะใส่แล้วนะจ๊ะลงแล้ววายดูดิดูล้างดิเต็งเอาหน้ามาตีเร็วไม่ไหวแล้วคือยังไม่ลงเลยเตี๋ยวแล้วอะรู้เลยทำไมเมื่อกี้เขาถึงกรี๊ดก่อนเมื่อกี้ยังไม่ทันลงเลยกรี๊ดก่อนไปลงเลยนะจ๊ะไม่ไหวแล้วอย่าแล้วอุ้ยดูทางดูแรงอุ้ยเอาแล้วไปแล้วว้ายเอาหน้ามาหน่อยเร็ว
น้ำลายยืดน้ำลายถึงกับน้ำลายยืดถึงกับน้ำลายไหลอยู่อย่างเดียวว่าจะหลุดไหมกูบอกกูหลุดอ่ะนั่งแบบก็คือนั่งแบบเซนซี่เลยป่ะโอ้ยหลังจากเล่นเสร็จนะฮะต้องบอกเลยว่า Vortex เนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่แบบเสียวมากเลยนะครับแล้วก็มันมากด้วยนะฮะเรียกว่าเครื่องเล่นที่อยู่ต่างประเทศนะอย่างที่ผมเคยเล่นที่ Universal อ่ะที่สิงคโปร์อ่ะก็แบบไม่ได้เสียวเท่าอันนี้นะฮะแต่คือ Universal เนี่ยมันจะออกแนวแบบมีสีสันมีความสนุกมีเรื่องราวอะไรที่มากกว่านะครับแต่ Vortex ที่สวนสยามเนี่ยเสียวมากจริงฮะซึ่งเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะก็จะมีความเสียวอยู่ในหลายๆจุดด้วยกันนะฮะเพราะว่ามันจะมีจังหวะขึ้นจังหวะลงเนี่ยหลายจุดเลยแล้วก็มีจังหวะตีลังกาหลายจุดเลยนะฮะแต่จุดที่เสียวที่สุดของเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะผมจะให้ตอนที่เครื่องเล่นเนี่ยมันจะปล่อยเราลงมาครั้งแรกเลยอ่ะจุดแรกเลยที่ปล่อยตัวนะฮะเพราะว่าจุดนั้นน่ะเป็นจุดที่เครื่องเล่นนะมันจะลงมาในระยะทางที่แบบมีความสูงและชันที่สุดนะครับคือในจุดอื่นๆนะมันจะมีตีลังกามันจะขึ้นจะลงแต่ว่าความสูงในการลงอ่ะมันจะไม่สูงเท่าครั้งแรกนะฮะดังนั้นจุดแรกที่ปล่อยตัวออกมาเนี่ยคือจุดที่เสียวที่สุดนะครับส่วนความมันและความเสียวอีกจุดหนึ่งนะก็คือการที่มันมีที่นั่งแบบเราต้องห้อยขาไปข้างล่างอ่ะมันจะไม่มีแบบที่รองขาเหมือนพวกรถไฟเหาะอะไรทั่วไปนะครับคือว่าการที่เครื่องเล่นมันแบบห้อยขาอย่างเงี้ยทำให้เรามองไปข้างล่างแล้วมันเห็นทุกอย่างไงนอกจากนี้นะขามันก็แบบห้อยไปห้อยมาคือเวลาแบบเครื่องเล่นมันมีการเหวี่ยงนะครับหรือว่ามีการตีลังกานะเราก็จะเหมือนกับโดนเหวี่ยงไปด้วยนะฮะอันนี้คือความเสียวที่ดูแปลกกว่าเครื่องเล่นอื่นนะของเครื่องเล่น Vortex นะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้นั่งข้างหน้านะแล้วแบบว่าลืมตาตอนเล่นนะฮะมันมีอีกจุดหนึ่งที่เหวอที่ผมว่าแบบเวอเลยนะครับก็คือว่ามันจะมีจุดที่แบบว่าช่วงกลางๆของการเล่นน่ะคือตัว Vortex อ่ะมันจะวิ่งเลี้ยวมานะครับแล้วบอกว่ามันจะเหมือนกับว่ามันจะเข้าไปชนรางที่แบบอยู่ข้างหน้าแต่ว่ามันไม่ชนนะฮะเพราะว่าพอจะถึงรางนั้นปุ๊บมันจะมีการบิดขบวนเพื่อหลบรางตรงนั้นนะฮะซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมแบบเฮ้ยเบื่อเหมือนกันนะแบบมันเหมือนจะชนจริงๆอ่ะแล้วมันก็บิดหลบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรานั่งหลังๆนะเราอาจจะมองไม่เห็นตรงจุดนี้นะเพราะว่าเราจะโดนบังโดยที่นั่งคนข้างหน้านะครับและถ้าเกิดจะให้ผมให้คะแนนนะครับเต็ม10นะฮะคะแนนความสนุกเนี่ยผมขอให้ไปที่9นะครับส่วนคะแนนความเสียวเนี่ยก็ให้ไปที่9ครับและคะแนนความมึนนะให้ไปที่8คะแนนซึ่งคะแนนที่ผมให้เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นเครื่องเล่นแบบนี้นะคือแบบไม่ได้กลัวจนแบบต้องแบบหลับตาหรือว่าแบบไม่กล้าเล่นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดไปถามคนอื่นเนี่ยก็อาจจะมีการให้คะแนนที่แตกต่างกันออกไปนะฮะอย่างรุ่นพี่ผมนะฮะที่เคยเล่นเครื่องเล่นเนี่ยก็มาคอมเมนต์ที่โพสต์ของผมด้วยเหมือนกันนะฮะว่าให้คะแนนความเสียวของ Vortex กับไว้ที่ 9.9 เลยนะฮะคือแบบ 9.9 ที่แบบเสียวมากอะง่ายๆแบบจะทนไม่ไหวอะง่ายๆนะฮะและเนื่องจากเครื่องเล่น Vortex ที่สวนสยามนะหรือที่สยาม Amazing Park นะมันจะแบบมีความคล้ายๆกับเครื่องเล่นของ Dreamworld อยู่ตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า Sky Coaster นะฮะดังนั้นผมขอพูดและเปรียบเทียบถึงเครื่องเล่น2ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่แบบว่าบางคนนะที่แบบยังไม่เคยเล่นนะหรือว่าอาจจะเคยเล่นที่หนึ่งแต่ไม่เคยเล่นอีกที่หนึ่งเนี่ยจะได้พอคิดภาพออกนะครับว่า2เครื่องเล่นเนี่ยมีความเสียวหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะฮะคือแม้ว่าเครื่องเล่นทั้ง2ตัวนี้นะจะดูคล้ายๆกันนะคือแบบมีที่นั่งที่แบบห้อยขาเหมือนกันนะฮะแต่จริงๆแล้วฟีลลิ่งตอนเล่นของเครื่องเล่นทั้ง2ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีจุดแตกต่างกันอยู่นะฮะซึ่งจุดแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือว่าตัว Sky Coaster ของ Dreamworld เนี่ยมันไม่มีการตีลังกานะฮะแต่ว่า Vortex เนี่ยโอ้โหมีทั้งตีลังกามีทั้งบิดเกลียวมีทั้งอะไรแบบบ้วยหมดเลยนะฮะแล้วก็หลายตลบด้วยนอกจากนี้นะฮะถึงแม้ว่าตัว Sky Coaster เนี่ยมันจะต้องแบบขึ้นไปสูงๆแล้วค่อยปล่อยลงมาเหมือน Vortex อะแต่ว่าความชันของการปล่อยนะตัว Vortex เนี่ยมีความชันและความสูงที่มากกว่าคือมันปล่อยวูบลงมาทีเดียวเลยแต่ Sky Coaster เนี่ยมันเหมือนกับแบบปล่อยแล้วจะค่อยๆเลี้ยงลงมานะครับดังนั้นเนี่ยความเร็วของเครื่องเล่นเนี่ยตัว Vortex ก็เยอะกว่าซึ่งถ้าจะให้ผมสรุปเลยเนี่ยก็คือว่า Vortex เนี่ยเสียวกว่าครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะมันแล้วแต่คนที่ชอบนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบมันๆเสียวๆแรงๆเนี่ย Vortex น่าจะถูกใจมากกว่าแต่ถ้าใครที่แบบโอ้โหแบบกลัวนะแล้วก็แบบไม่ชอบอะไรที่เสียวเกินไปนะตัว Sky Coaster ที่ Dreamworld เนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่านะครับโอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิว Vortex ของผมนะซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบว่ายังไม่เคยไปเล่นเครื่องเล่นบูมแมลงหรืออยากจะดูเนี่ย
ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะฮะซึ่งก็จะอยู่ในลิงก์ที่ผมใส่ไว้อยู่นี้เลยนะฮะและสำหรับตอนที่ผมไปสวนสยามนะที่ผมถ่ายคลิปมาครั้งเนี้ยก็เป็นช่วงที่มีโปรโมชั่นนะคือผมไปตอนมีโปรโมชั่นนะก็คือซื้อบัตร350นะครับจะเล่นได้ทุกอย่างแล้วก็เล่นได้กี่รอบก็ได้นะซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าคุ้มอ่ะถ้าเกิดแบบเพื่อนๆชอบเล่นซ้ำๆกันบ่อยๆหลายๆรอบเนี่ยคุ้มนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่าพอเวลามีโปรโมชั่นปุ๊บคนมันไปเยอะไงดังนั้นเนี่ยจะทำให้เครื่องเล่นบางตัวนะก็จะมีผู้เล่นน่ะรอคิวกันเยอะนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปรอคิวนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลาที่จะไปเล่นเครื่องเล่นอื่นๆได้นะฮะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องแบบเลือกเอาอะถ้าเกิดแบบอยากไปเล่นแบบเล่นปั๊บต่อเนื่องเลยนะเล่นอย่างละรอบเนี่ยก็อาจจะไปตอนที่แบบบัตรปกติคือแบบซื้อเป็นแบบชุดมาแล้วก็เล่นได้ทุกอย่างนะแต่จะเล่นได้อย่างละรอบนะครับโอเคครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าในช่องผมเนี่ยจะมีหลายแนวมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวเอ็กซ์ตรีมแนวมอเตอร์ไซค์แนว e-sport แนวการเงินนะแล้วตอนนี้ยังมันมีแบบทำเกี่ยวกับสวนสนุกอีกนะซึ่งก็ผมก็จะดูจากยอดวิวและยอดไลค์แหละว่าถ้าเกิดมีคนดูคลิปแนวไหนเยอะนะผมก็จะได้กลับมาทำคลิปแนวนั้นอีกบ่อยๆนะฮะก็ถ้าเกิดว่ามีคนไลค์และมีคนดูคลิปเนี้ยเยอะอ่ะผมก็จะได้กลับมาทำรีวิวเครื่องเล่นอีกนะซึ่งผมก็ได้ถ่ายเครื่องเล่นอื่นๆไปด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าใจดีนะก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาทางช่องมีวิดีโอโดนๆอย่างเงี้ยจะได้ไม่พลาดกันนะฮะแล้วตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะฮะสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ก็จะมีอยู่ว่าใส่แมสไว้ใต้คางก็เหมือนใส่ถุงยางไว้ใต้ไข่รู้สึกว่าได้ใช้แต่ไม่มีประโยชน์อย่าหาทำนะครับโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้าครับผม